มาเด้อพี่น้องมากินตำบักฮุงกินมื้อนี้น่ะอยู่บ้านไปกินเมื่อวานได้ไปกินอยู่สวนคือแซ่บมื้อนี้ก็เลยให้กินเบิ่งพักกินผู้เดียวกินผู้เดียวพักเต็มจานมากินแซ่บอันใส่น้ำปูน้ำนั่นนี่น่ะน้ำปูเอามาแต่บ้านส่วนหมูมากินน้ำยูจะหน่อยค่ะสิมาดิมาก็ตำคกใหม่มาเด้อพี่น้องตำบักฮุงน้ำกันอันบ่อยากใส่มือเพราะว่าอย่างใส่น้ำปูแล้วเล็บมือมันสีดำเอาไม่ถูใส่แล้วใบกระเทียมปลูกเองปลูกเขาได้กินน้ำตำบักฮุงใส่น้ำตำบักฮุงนะเห็นปะหอมลาบกับปลูกเองผักข้าวท้องปลูกเองหอมป้อมคนลาวมักกินมักแค่คนลาวมักกินตำบักหุ่งกับผักก็พันตำบักหุ่งอยากกินแห้งแซ่บว่าเพื่อนสลัดกินน้ำตำบักหุ่งก็แซ่บเนาะผักกาดหึ่นไปซื้ออยู่สวนมาเมื่อวานนี้ผักกาดหึ่นน้ำตำบักหุ่งผักแพ้วปลูกเองเราของหึ่นกับหึ่นใส่กันดูแซ่บมาเด้อพี่น้องพี่น้องตำบักหุ่งคนอื่นก็คือที่ตำแซ่บคนเขาแหละเขาตำเขากินนะตำแบบเขากินมาเด้อหมูครัวทั้งหลายเพชร30 หน่วยครับไก่น้ำลายไหลเคยไปตำเด้อเบี้ยวเยี่ยมหากินกันยาก